มาเที่ยวน้ำตกคลองลานวันว่างๆครับน้ำแรงน้ำเยอะคนก็เยอะให้ดูบรรยากาศน่าเที่ยวมากน่ามากางเต็นท์สวยมากมากมาดูบรรยากาศธรรมชาติสงบร่มรื่น